ตอนนี้นะครับเพื่อนๆในปีฝนตกหนักเลยนะครับผมแฟนมันใส่ไม่ได้นะครับประจำเลยชอบตากฝนนี่ครับเพื่อนๆ FC ใครที่ยังไม่เคยกินนะครับลองไปหามาทำกินดูนะครับผมอร่อยมากนะครับนี่ตอนนี้รู้สึกว่าหนังตาหย่อนนะครับ
ตอนนี้นะครับเพื่อนๆในปีฝนตกหนักเลยนะครับผมก็ได้เตรียมเสื้อฝนมา2ชุดนะครับโดยที่ผมใส่1ชุดแล้วก็แฟนอีก1ชุดแต่แฟนไม่ใส่นะครับผมเพราะอึดอัดนะครับเดี๋ยวดราม่าลงอีกนะครับผมแฟนมันใส่ไม่ได้นะครับประจำเลยชอบตากฝนแต่ผมร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะครับก็เลยจำเป็นต้องใส่และตอนนี้คือฝนตกหนักมากแล้วเรายังมุงหลังคาไม่เสร็จเลยยังเหลืออีกหลายอันนะครับผมกว่าจะเสร็จเราใช้ผ้าใบสีน้ำเงินนะครับมุงไว้อยู่นะครับผมแล้วที่สำคัญก็คือเราต้องรีบทำให้เสร็จนี่เพื่อนๆในปีตอนนี้คือเราต้องเอาข้อตรงกลางนะครับออกเพื่อที่จะให้น้ำฝนมันไหลลงมานะครับนี่หลังคาเราจะได้ไม่รั่วนะครับผมแล้วไม้ไผ่เพื่อนๆในปีดูนะครับหนามากโอเคเดี๋ยวลุยกันต่อนะครับ
ตอนนี้นะครับเพื่อนๆ FC มืดแล้วนะครับผมเราก็ได้ทำการปูผ้านะครับถุงพลาสติกสีขาวเพราะว่าพื้นเราเปียกหมดเลยเราใช้น้ำล้างพื้นนะครับมันติดขี้โคลนนะครับผมบรรยากาศของเราก็ประมาณนี้นะครับนี่หลังคาไม้ไผ่นะครับผมข้างบนก็ใช้ดวงไฟมี power bank นะครับตัวใหญ่อยู่แล้วก็ยังมี power bank อีกนะครับนี่อยู่ในนี้นะครับผมอุปกรณ์กล้องยาพารานะครับเสบียงของเรานะครับผมโน่นกระเป๋านะครับอุปกรณ์ต่างๆนานานะครับผมก็เดี๋ยวผมคิดว่านะครับเดี๋ยวผมจะลงไปหาอะไรมาทำน้ำพริกสักหน่อยนะครับผมเห็นละกำป่าไว้ตอนที่ผมไปตัดไม้ไผ่นะครับเดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะครับผมว่าไม่รู้จะมีลูกหรือเปล่าแต่ได้กลิ่นหอมอยู่นะครับเสื้อของผมเอามาทำผ้าเช็ดเท้านะครับผมคือเท้ามันสกปรกนะครับก็เลยต้องเช็ดสักหน่อยนะครับเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอีกกางเกงแล้วก็ต้องเปลี่ยนชุดนะครับสำหรับพรุ่งนี้เช้าในการที่เราจะต้องสำรวจแล้วก็จะต้องต่อเติมนะครับผมฝาผนังทำประตูนะครับประมาณนี้เลยนะครับกว้าง2.9 เมตรคูณ2.9 เมตรนะครับผมไม่ต้องเนี่ยครับเพื่อนๆนี่คือละกำป่านะครับผมเราต้องระวังนะครับเพราะว่ามันมีหนามอันนี้น่าจะได้อยู่นะครับนี่สุกแล้วนะครับผมเพราะว่ากลิ่นหอมมากนะครับนี่นะครับผมนี่ตรงโน้นก็มีนะครับโน่นแต่ผมว่าเอาทลายนี้ไปทลายเดียวก็พอนะครับมันมีแบบนี่อีกซีกหนึ่งมันเสียแล้วนะครับผมมันเน่าแล้วที่แบบนี้นะครับน่ากลัวอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมคือพวกสัตว์เลื้อยคลานนะครับสัตว์มีพิษเดี๋ยวเราค่อยดูพรุ่งนี้เช้านะครับผมว่าน่าจะมีละกำอยู่หลายทลายด้วยก่อนเนี่ยแต่ผมเอาไปประมาณเท่านี้ก่อนวิธีปอกละกำป่านะครับผมเราต้องใช้ไม้ขูดนะครับหนามออกก่อนนะครับไม่อย่างนั้นนี่หนามที่เปลือกของมันนะครับจะทิ่มนะครับผมแทง
ผิวหนังของเราได้นะครับนี่แล้วก็ปอกแบบนี้เลยครับว้าวนี่ครับผมยุงเยอะนะครับรู้สึกว่าคืนนี้เจลังกะเปรี้ยวนะครับผมจารังจิ้มเลยโอ้พริกสดหนาวมาแล้วเน่าหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมคิดว่าระหว่างที่เรารอข้าวสุกนะครับผมว่าจะไปล้างเนื้อล้างตัวในบ่อที่ผมขุดไว้นิดหน่อยนะครับผมไม่ถึงกับแบบขุดใหญ่ๆนะครับขุดเล็กนิดเดียวเองเดี๋ยวจะไปล้างเนื้อล้างตัวสักหน่อยนะครับผมเปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะว่าไม่ไหวคันนะครับผมเนี่ยน้องใส่เอาหมกบนก็ได้
มาครับเพื่อนเพื่อนFC กินข้าวด้วยกันนะครับผม ใครที่ดูอยู่ตักข้าวมาเลยนะครับนี่ค่ำคืนนี้เรามีกับข้าวอยู่ประมาณ2อย่างนะครับน้ำพริกแล้วก็ทอดกุนเชียงนะครับผมทำไม่ทันจริงๆนะครับวันนี้ไม่สามารถหากับข้าวอย่างอื่นได้แล้วก็เอาอาหารแห้งที่เรามีนะครับผมแล้วก็ไปหาลูกระกำป่ามาทำน้ำพริกนี่เพื่อนๆ FC อร่อยครับผมเผาลูกสะตอนะครับนี่แล้วก็มาคลุกกับน้ำพริกละกำปาอร่อยจังหู้นี่นี่ครับเพื่อนๆ FC ใครที่ยังไม่เคยกินนะครับลองไปหามาทำกินดูนะครับผมอร่อยมากนะครับนี่ลูกสะตอสดนะครับนี่แบบนี้เลยเปรี้ยว ด้วย
ตอนนี้รู้สึกว่าหนังตาหย่อนนะครับง่วงนอนมากเลยนะครับผมดึกมากแล้วด้วยวันนี้เราทำที่พักหรือสร้างที่พักนะครับมุงหลังคาด้วยไม้ไผ่ขึ้นโครงนะครับผมก็รู้สึกว่าอ่อนเพลียมากตากฝนทั้งวันด้วยนะครับช่วงนี้พายุฝนหนักนะครับผมก็ทำให้ผมไม่สามารถเข้าป่าดงดิบได้นะครับพื้นที่ที่ผมมาสร้างขนำตรงนี้นะครับผมก็อยู่ริมสวนยางพารานะครับไม่ได้เข้าไปในป่าลึกอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแต่พื้นที่ตรงนี้คงมีสัตว์ป่าอยู่นะครับก็เขายังคงหากินอยู่ในสวนชาวบ้านหรือริมสวนชาวบ้านนะครับผมมีช้างมียังมีเสือดงเสือดำนะครับผมมีพวกสัตว์เลื้อยคลานเยอะแยะไปหมดนะครับเป็นพื้นที่ที่ยังมีอุดมสมบูรณ์นะครับยังมีอะไรหลายอย่างที่เรายังไม่เห็นนะครับผมก็คืนนี้เรานอนตรงนี้ปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆซีผมได้เช็ครอบๆบริเวณตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือเช็คข่าวมาตลอดผมอยู่ในกลุ่มผลักดันช้างด้วยนะครับก็ได้เช็คข่าวมาตลอดว่าสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับผมแล้วก็วันแรกที่ผมมานอนนะครับได้ยินเสียงช้างจริงๆด้วยนะครับแต่เขาถอยล่นออกไปอีกหมู่หนึ่งแล้วนะครับผมไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับก็ทำให้ผมได้นอนแบบปลอดภัยนะครับหายห่วงนะครับเพื่อนๆ FC ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมกว่าผมจะมานอนผมก็ได้เช็คข่าวอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ปลอดภัยแน่นอนนะครับผมสำหรับคืนนี้เดี๋ยวขอตัวนอนก่อนนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราต้องสร้างที่พักต่อนะครับกั้นฝาผนังแล้วก็หาอาหารนะครับบริเวณพื้นที่ตรงนี้ขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องนอนก่อนนะครับผมคือไม่สามารถคุยได้ยาวหรือว่าได้นานนะครับอ่าเดี๋ยวขอเติมอีกสักนิดนึงนะครับอันที่จริงนะครับเพื่อนๆ FC คือช่วงนี้นะครับผมก็ถ้าเข้าป่าดงดิบก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ผมยังคงปวดหลังอยู่แล้วก็ไม่อยากให้เพื่อนๆ FC เป็นห่วงนะครับก็เลยถือวิสาสะมานอนป่าริมสวนชาวบ้านนะครับก็ตรงนี้คือยังติดอยู่ในบริเวณสวนนะครับผมก็ได้ทำการขอหรือว่าขอเจ้าของสวนเรียบร้อยนะครับผมคือมันอยู่ใกล้ป่าพรุนะครับผมอาจจะมีรุ้นพวกสัตว์เลื้อยคลานสัตว์นักล่านะครับเสือดำก็มีรอยเท้าอยู่นะครับผมก็สำหรับคืนนี้เดี๋ยวนอนก่อนนะครับบ๊ายบายฝันดีนะครับเพื่อนๆสิ
วัสดีตอนเช้าครับผมโอ้เช้านี้แดดออกนะครับ คือตื่นตั้งแต่ตอนเช้ามืดเลยนะครับผม กินกาแฟนะครับ เดี๋ยวเราจะเคลียร์ของแล้วก็ต่อที่พักเพิ่มนะครับผมกั้นฝาผนัง